นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่ากรมปศุสัตว์จัดงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทยประจำปี 2569 ระหว่างวันที่ 13-14 มกราคม 2569 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาโคนมอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการจัดงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทยประจำปี 2569 ในงานมีการจัดประกวดแข่งขันกระบือปลักไทยซึ่งเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ให้เกษตรกรและประชาชนผู้สนใจได้รู้จักการคัดเลือกกระบือปลักไทยพันธุ์ดีไว้ขยายพันธุ์และมีการจัดแสดงพันธุ์กระบือปลักไทยและผลิตภัณฑ์จากกระบือภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือปลักไทย